ไงบ้างเป็นไปตามแผนไหมก็ได้ไปส่งหนูปุ๊บที่บ้านส้มจี๊ดแล้วได้เอาดอกไม้ไปให้ไหมพวงมาลัยดอกมะลิน่ะไม่จำบ้าเหรอโอ๊ยจีบผู้หญิงอ่ะใครใช้พวงมาลัยกันต้องมีดาวดอกไม้สวยๆไปให้พวงมาลัยอ่ะต้องมีไว้ไหว้พระใครมันจะไปรู้เล่าคุณนั่นแหละไม่ยอมบอกผมตั้งแต่แรกอ่ะฉันเผ็ดนายนี่มันไม่ได้เรื่องจริงๆเลยคราวหน้าผมไม่พลาดแน่ไม่เอาพวงมาลัยนะดอกกุหลาบแล้วก็ไม่เอามะม่วงแช่อิ่มไปให้นะคุณสอนผมเล่นบ้างสิเอาจริงจริงสิได้สิมาเลยเอามาเอ๊ะคุณช้าๆช้าๆมันลื่นมันต้องลื่นสิคุณยังจะถามว่าโทรมาทำไมไหนคุณบอกว่าจะช่วยผมไงฉันโทรไปแล้วอย่าพี่จักบอกว่าพี่จักไม่ว่างน้องก็ไม่ได้ไปส่งแล้วจะไปสร้างปัญหาอะไรให้นายได้ตัวไม่ว่างแต่ฝากดอกไม้มาให้ไงส่งข้อความมาหาเช้ากลางวันเย็นเน็ตผมถามคุณจริงๆนะแฟนคุณเขาเคยทำให้คุณแบบนี้บ้างไหมเฮ้ยไอ้คนเจ้าชู้ผมจะไม่ยอมให้หนูปุ๊กตกเป็นเหยื่อหรอกคอยดูผมจะขัดขวางมันทุกวิถีทางเรื่องนี้ฉันก็ไม่ยอมเหมือนกันคุณพาผมเข้าไปได้นะนี่นายฉันไปกับนายเนี่ยผู้หนึ่งเขาไม่สงสัยหรอว่าฉันมากับนายได้ยังไงปัญญาอ่อนฉลาดตายแหละงั้นกลับเฮ้ยไม่ได้นะนายอะไรดีเผื่อเขาสองคนออกมาเดทกัน2ต่อ2ถึงตอนนั้นน่ะเรายังพอมีเหตุผลที่จะเข้าไปขวางเขาได้เฮ้ยเชียบความคิดเลวจริงเบาๆเฮ้ยนี่ด่าฉันเลวเหรอก็คุณว่าผมปัญญาอ่อนก่อนอ่ะก็นั่นปัญญาอ่อนไงคุณนั่นแหละเริ่มก่อนปัญญาเนี่ยคุณมันมืดแล้วนะว่าเรากลับกันเถอะเขาคงไม่ออกไปกินข้าวกันที่ไหนแล้วล่ะว่ากินกันในบ้านเรียบร้อยแล้วผู้ชายอะไรขี้บ่นไม่อดทนเลยก็ผมหิวข้าวคุณไม่หิวหรือไงไม่หิวขึ้นมาเร็วเป็นอย่างที่ฉันคาดไว้จริงๆคุณมันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดหรอกหนูพุกเขามีธุระที่นี่คุณรอตรงนี้ก่อนนะผมจะไปหาเขาสองคนหนูพุกแจ็คแจ็คว่าแล้วว่าหนูพุกต้องมาที่นี่แจ็คเป็นห่วงก็เลยตามมากลัวว่าจะมีเรื่องอีกอ่ะผู้จัดการไม่ยอมบอกความจริงกับเราถ้างั้นเราไปถามที่อยู่ของนายพลึกกับครูหนูน้อยหรือว่าผอ.ดีกว่าไหมหนูพุกพี่หนูน้อยน่าจะรู้ตอนนี้มันดึกมากแล้วพี่ว่าหนูพุกพอกันเถอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่เราเห็นด้วยพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ก็ได้ยังไงวันนี้เราก็ไม่รู้อยู่แล้วว่าพี่พลึกอยู่ที่ไหนพี่ไปส่งนะผมว่าคุณไปส่งแฟนคุณเถอะอ๋อ
ขนาดนี้ถือปล่อยเอาไว้คงโดนใครหิ้วไปแน่ๆอันนี้ใครอ่ะอย่ามายุ่งนะพี่เองพี่ไหนพี่จักไงพี่จักไม่เชื่อหรอกคุณไม่ใช่พี่จักพี่จักไม่สนใจแอนนี่พี่จักทิ้งแอนนี่แล้วแอนนี่มองหน้าพี่ดีๆพี่จักจริงด้วยพี่จักใจร้ายพี่จักทิ้งแอนนี่แอนนี่รักพี่จักนะคะอย่าทิ้งแอนนี่นะคะ